mua vô thầm đa mua tiền cho tật soi
ที่เอานี่เป็นตักสกอร์ คือจ้า ผมแบบยำเอาไปเป็นเอาเลย แล้วก็ดัดได้ทุกอย่างของเรา